สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสามองกระยุกระทอมทงคือเก้าแล้วค่ะเก็บภาพบรรยากาศฝนตกเมื่อไห่เบิ้งพี่น้องไปใส่บ่ได้ค่ะที่แรกว่าสิไปหาเห็ดน้องพี่น้องกะบ่ได้ว่างไปก็เลยฝนตกก่อนก็เลยเก็บภาพบรรยากาศทงไห่ทงน้ำให้พี่น้องเบิ้งกันช่วงนี้สามองบ่ทันได้ว่านเข่าดอกพี่น้องให้เบิดฝนไปหุ่นนี้ก่อนค่ะให้ฝนงาดก่อนค่อยสิว่านพี่น้องตอนนี้ไถว่านบ่ได้ดอกค่ะเหนียวหลายแถวบ้านสามองเป็นดินเหนียวเด้อพี่น้องก็เลยมันเหนียวแน่จักน้อยบ่แม่นดินทรายเด้อค่ะบรรยากาศทงไห้ทงน้าพี่น้องฝนตกบรรยากาศดีดีค่ะมองนี้เป็นด้านหน้าเถียงนาเด้อค่ะกะเก็บภาพบรรยากาศฝนตกกะบ่แห้งปานใดพี่น้องฝนปานกลางเด้อค่ะฝนตกปานกลางบ่ถึงกับแห้งแต่กระชุมช้ำค่ะฝนตกทุกมือเลยค่ะช่วงนี้เมื่อวานนี่กระตกแห้งค่ะมื้อนี้กระตกแห้งคอยสลับกันไปก็บรรยากาศฝนตกพี่น้องบรรยากาศดีแห้งหลายอยู่ทงไห้ทงน้าแบบนี้บรรยากาศดีเลิศค่ะคุณนะพี่น้องบรรยากาศดีแห้งหลายสามองกะปวดบ่ได้เห็นฝนตกก็เลยอยากทายค่ะตื่นเต้นทุกครั้งที่ฝนตกเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นหยังสามองนะมักหน้าฝนค่ะสามองมักหน้าฝนกับหน้าหนาวเพราะว่าหน้าหนาวสามองปลูกผักได้งามค่ะแต่หน้าแรงบ่มักเลยพี่น้องฮ้อนหลายพี่น้องก็สิเป็นคือสามองนี่ล่ะบางท่านก็มักหน้าฝนบางท่านก็มักหน้าหนาวแต่ส่วนน้อยค่ะที่มักหน้าแรงเนาะพี่น้องคุณน่ะตกแห้งเข่าแล้วค่ะเริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้องบรรยากาศฝนตกครับบรรยากาศเถียงนาทงไห้ทงนาบรรยากาศฝนตกลิ้นเขียวชอุ่มดีพริกก็บ่ได้หดถ้าว่ามีฝนตกมาอะไรหดพริกนี่พี่น้องอุ้ยบรรยากาศดีแห้งค่ะอุ้ยพี่น้องฝนตกแห้งกว่าเก่าอีกโอ้บรรยากาศฝนสมองพัดยางไปเบื้องหลังอันหลังเขียงกินอะไรเอ่ยกินยังอย่าพากันไปตากฝนเด้อม่อนพากันไปตากฝนสิลูกพากันไปตากฝนมาหน่อย2ตัวใหญ่แล้วเด้อค่ะพี่น้องอันนี้ซื้อน้ำตาลค่ะอันนี้ม่อนซื้อม่อนแม่นบ่ม่อนม่อนอันหนามาเบิ่งลูกโอ้ยนอนอยู่นี่ละนอนหนาเต่าไว้นอนอยู่นี่เด้อเฮ้ยเดี๋ยวอันอยู่อันนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวสิบ่ได้น้ำตรงน้ำใส่แองพี่น้องใกล้สิเต็มแล้วค่ะอุ้ยเอาไปเอามาตกแห้งอีหลีตัวเนี่ยพี่น้องสมองบ่คิดว่าสิตกแห้งเด้อค่ะเอาไปเอามาตกแห้งอีหลีชุ่มช้ำเลยค่ะแต่ตกลงมาแห้งหลายยานพริกตกละโลกฝนตกทุกมือเลยค่ะช่วงนี้อันพริกต้นนั้นตกละโลกแล้วพี่น้องเหี่ยวๆนะค่ะมองกลางมือสามองเลยเจ้าบ่าวโหระพางามงามโหระพางามคักเบิ่งพี่น้องผู้เพิ่นว่านเข่าเพิ่นว่านแล้วฝนกระหำเลยค่ะบ่ค่อยซบปานใด
ถ้าว่านเข่าฝนตกห้ำก็สิมีหญ้าพี่น้องหญ้าก็สิขึ้นหลายวู้ทั้งฝนไกลๆพุ่นน่ะฝนขาวพาบเลยพี่น้องนี่บรรยากาศฝนตกทุกมือทางม้าหนาจืนๆค่ะทางม้าหน้าสาวหม่องจืนคักแต่กะบ่เป็นหยังหรอกค่ะธรรมชาติสรรสร้างที่สวยงามอยู่แล้วค่ะมีแหล่งแน่มีฝนดีแน่มีฝนปกติแน่สลับกันไปเนาะพี่น้องเฮาควรรักโลกแล้วก็สิ่งสำคัญคืออย่าทำร้ายโลกมากเกินไปพี่น้องคือจังสาวหม่องนี่ล่ะสาวหม่องเดิมทีนี่หม่องนี่เป็นที่นานั่นล่ะสาวหม่องกะอยากขุดสาปลูกยู่ปลูกกินย่างหน่อยเฮาก็สามารถเพิ่มสิ่งสีเขียวแต่เก้าถ้าเป็นให้นาก็เป็นที่โล่งๆบ่มีหยังเลยพี่น้องเพราะเฮาเฮ็ดการเกษตรกับสิมีต้นกล้วยต้นไม้ต้นลิ้นจี้ต้นหยางที่สาวหม่องปลูกนอกต้นมะพร้าวฟังพุ่นก็สิเป็นต้นหยางนาค่ะรักโลกรักบรรยากาศก็สิเพิ่มแรงโอโซนไปอีกเพิ่มสีเขียวไปอีกเนาะค่ะกะซอยหลักโหลน้ำกัดเนาะพี่น้องปลูกคนละต้น2ต้นก็ว่ากันไปค่ะเพื่อโลกของเฮาเนาะพอดีเลยค่ะสาวหม่องใส่ปุ๋ยชีวภาพมื้อเช้านี่ฝนตกใส่พริกพอดีเพิ่นสิได้งามค่ะปุ๋ยชีวภาพแบบผสมพูดไม้นะพี่น้องปูนขาวนะคะปรับปรุงดินฝนตกละลายพอดีเลยค่ะเป็นปุ๋ยเม็ดอัดเด้อค่ะสาวหม่องซื้อมาถงละ 2,000 เพิ่นว่าดีหลายโอ้ว่าแม่นถงละ 2,000 หาถง 2,000 พี่น้องถงละ 2,000 ว่าซั่นเว้าผิดค่ะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องอุ๊ยถงละ 2,000 ก็จะแพงแท้เนาะก็จะว่าอีกหาถง 2,000 ค่ะปุ๋ยปรับสภาพปรุงดินพี่น้องปุ๋ยผสมปูนขาวกันนี้ละเนาะเฮาหลักโลกพี่น้องเดิมทีเป็นทงนาก็สิเป็นที่วางเป้าบ่มีกกใหม่สาวหม่องก็มาปลูกของปลูกยู่ปลูกกินปลูกต้นไม้ฟังนี่ก็สิเป็นบักม่วงนะคะแต่บ่ทันได้ใหญ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวใหญ่ก็สิเป็นเขียวตาเป็นบรรยากาศดีกว่านี้ก็ฝากไว้นําเด้อค่ะช่องสาวหม่อง Channel นะพี่น้องส่วนมากสาวหม่องกระทายผักทายเฮ็ดปลูกยู่ปลูกกินให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็การเกษตรเด้อค่ะแต่ถึงหน้าเก็บเฮ็ดสาวหม่องกะสิเก็บเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะกะเฮ็ดส่วนผสมหลากหลายแล้วกะเก็บเฮ็ดหาอยู่หากินสลับกันไปเด้อพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหม่องน้ำนี่เด้อกะช่องคนบานๆนี่ล่ะค่ะกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe สาวหม่องน้ำนี่เด้อพี่น้องฝากแฟนเพจน้ำเด้อค่ะสาวหม่อง Channel ค่ะแฟนเพจ Facebook เนาะพี่น้องค่ะเข้าไปกดติดตามเป็นกำลังใจกดถูกใจให้สาวหม่องน้ำนี่เด้อกะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ล่ะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสาวหม่องสิไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับอีหยังก็ฝากพี่น้องติดตามสาวหม่องน้ำนี่เด้อค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวหม่องเนาะพี่น้องกะสาวหม่องก็สิขอตัวลาไปก่อนสาวหม่องฮักพี่น้องเด้อค่ะขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะออกไปใส่ฝนตกแล้วนะ